สวัสดีครับก็กลับมาเจอกับปังปอนเช่นเคยนะครับก็วันนี้ก็จะไปงานจับมือแฮนด์เชคกิมิวะเมโลดี้นะครับที่จัดขึ้นที่ไบเทคบางนานะครับฮอ98 กับ 99นะครับก็จะไปจับกับน้องก่อนนะครับรอบ 4:30 นะครับก็ไปจับคนเดียวนะครับอย่างที่ทุกคนทราบกันนะครับก็รักเดียวใจเดียวนะครับก็ต้องไปจับคนเดียวสิครับจะให้ไปจับใครถูกไหมที่งานนะครับก็เดี๋ยวไปเทรนนิ่งโซนด้วยนะครับไปเคลียร์นะครับว่าแบบว่าอันไหนที่ยังไม่มีหรืออะไรแบบนี้เพราะว่าขาดหลายคนหลายอย่างเหมือนกันนะครับแล้วก็เห็นว่ามีโพสการ์ดขายมีที่รองแก้วใหม่ด้วยโอ้โหก็น่าไปลุ้นนะครับซื้อน้ำนะครับเพื่อได้แผ่นรองแก้วนะครับแต่ว่าถ้าสมมติเกลือก็นั่นแหละไปซื้อในมาร์เก็ตง่ายๆนะครับแผ่นรองแก้วนั่นก็เดี๋ยวไปดูกันเลยครับตอนนี้ถึงงานแล้วนะครับพูดเลยว่าคนเยอะมากทางเดินเข้าไปจับมือแล้วก็ข้างนอกนะครับผมลืมบอกไปเดี๋ยวผมไปจับมือเชอด้วยรอบบ่าย 3นะครับต้องอย่าลืมคำนี้คนแรกถูกไหมก็วันนี้นะครับผมก็ไปจับเชอกับน้องก่อนนะครับแล้วก็ผมว่าตอนนี้ทุกคนน่าจะเห็นในเพจแล้วนะครับที่ผมแบบเปิดโพลแต่ว่าแบบว่าให้โหวตถูกปะว่าจะรอบพิเศษของหัวใจไปจับใครดีอะไรอย่างนี้นะครับซึ่ง2ภาพก็คือน้องฟอนต์กับน้องพิกนะครับซึ่งไม่ใช่คนเดียวกันนะครับเดี๋ยวคิดก่อนนะครับว่าจะไปจับฟอนต์คราวหน้าหรือว่าคราวนี้นะครับก็เดี๋ยวดูก่อนนะครับยังไงก็ไปดูบรรยากาศงานกันเลยครับจะได้ใครครับแผ่นรองแก้วได้ใครได้วีครับโอ้ได้วีโอเคอีกอันนึงมาดีเลยใช่ไหมถ้าดีแล้วก็เจอลูกเพจคนหนึ่งนะครับที่นั่นแหละไปหาฟีฟ่านะครับนี่นะครับเดี๋ยวผมนี่ครับไม่ทราบว่าไปจับฟีฟ่ากี่ใบ6 ใบครับนั่นแหละครับคุณผู้ชมโอเคนะครับ7 ใบด้วยแหละโอ้ยตายละใช่เปล่าเฮ้ยใครวะเฮ้ยโอ้ยตาหันมาอุ้ยทำไงแบบตาปูเลยไม่คือวัดดึงปั๊บเปิดพุ่งเลยไม่แค่แล้วไม่ใช่วัดเนี่ยเปิดไปเลยอ๋อบะหมี่ปะใช่เทปคนถ่ายก็คามิจูเน่นะครับพูดเลยแกะเลยมาสิใครวะบอกแล้วอ๋อนะโอเคมารีวิวการจับมือของเชอร์กันครับพูดเลยว่าแถวไม่ยาวเลยนะครับผมไม่ตอบแป๊บก็ได้เลยนะครับวันนี้เชอร์ก็ใส่ชุดสีขาวสวยเลยแหละผมไปถึงปุ๊บผมก็จับมือเชอร์แล้วก็บอกว่าเนี่ยไปดูหนังมาแล้วนะแสดงดีมากเชอร์ก็บอกว่าขอบคุณมากเลยขอบคุณมากเลยผมก็เลยบอกว่าเดี๋ยวจะติดตามผลงานการแสดงต่อไปนะก็สู้ๆเนาะแล้วเลือกตั้งเช่นกันแล้วผมก็กำลังนึกคำอยู่เชอร์ก็พูดว่าสู้ไปด้วยกันผมบอกใช่สู้ไปด้วยกันแล้วก็บ๊ายบายก็แน่นอนนะครับว่าน่ารักเหมือนเดิมนะครับสำหรับเชอร์ปรางนะครับแล้วก็แน่นอนว่าผมก็ต้องแฮชแท็กมือนุ่มมากนะครับฟินนะครับฟินเช่นเคยนะครับสำหรับเชอร์ต่อไปน้องก่อนนะครับก็ไปถึงเลนปุ๊บนะครับก่อนอื่นเลยสตาฟเป็นรุ่นน้องที่มหาลัยก่อนจะไปหาน้องก่อนยืนคุยนานเลยนะครับแล้วก็หลังจากคุยเสร็จผมก็ไปหาน้องก่อนเข้าใจว่าเจอรุ่นน้องที่มหาลัยก็ต้องมีทักมีทายวันนั้นนั่นแหละผมก็ไปหาน้องก่อนจับมือแล้วก็บอกว่าออดิชั่นที่ผ่านมาไม่เป็นไรซิงเกิลหน้าค่อยว่ากันใหม่เล่มนี้สู้ๆผมก็บอกว่าน้องก่อนดูวิดีโอพี่ด้วยนะน้องก่อนก็บอกว่าเนี่ยวิดีโอพี่สนุกมากเลยผมก็แบบขอบคุณมากแล้วผมก็บอกว่าเลือกตั้งเดี๋ยวเลือกให้นะแล้วก็ผมก็ทำท่าหัวใจที่ในทูช็อตให้น้องก่อนแล้วผมก็ถอยหลังมานะแล้วก็ไปถอยหลังโดนไอ้โต๊ะที่วางกระเป๋ามาปักเลยตูนผมปุ๊กเลยผมก็แบบนิ่งไว้เข้าใจว่ากระแทกก็น้องก่อนน่ารักมากนะครับคราวนี้ไม่ได้แต่คราวหน้านะครับต้องพยายามมากกว่านี้เนาะพี่รู้ว่าน้องทำได้นะครับเพราะว่าที่มันผ่านมานะครับน้องก็แบบว่าพยายามที่จะติดเซมอะไรแบบนี้แล้วก็ได้นะครับพี่พูดเลยว่าเลือกตั้งจัดเต็มจัดหนักโอเคไหมแล้วก็งานรวมรีวิวก็ไม่ต้องรีวิวอะไรมากงานก็โอเคเพอร์เฟกต์ของ Official อะไรแบบนี้ก็โอเคแล้วก็ที่ทุกคนเห็นนะครับผมมีโพลในเพจผมที่เกี่ยวกับฟอนต์นะครับสำหรับฟอนต์เนี่ยเดี๋ยวค่อยไปจับคราวหน้านะครับน่าจะไปจับรอบปกตินะครับที่ผมเขียนคำว่าอะไรรอบพิเศษสำหรับหัวใจอันนั้นผมพูดไปงั้นไม่ต้องไปสนใจนะครับเดี๋ยวไปเจอกันที่บ้านนะครับแล้วก็จะโชว์นะครับว่าผมได้อะไรจากงานนะครับก็ประมาณนี้นะครับก็กลับมาถึงบ้านแล้วนะครับก็จะมาโชว์กันนะครับว่าในงานได้อะไรบ้างนะครับเริ่มจากเข่งเลยนะครับเข่งคิมิวะเมโลดี้นะครับนี่สวยมากเลยครับเข่งจากแผ่นซีดีซิงสีนะครับชุดฤดูใหม่นะครับนี่สวยมากพูดเลย ในงานแพงมากกว่าจะหาแบบถูกๆได้นะครับเหมือนที่ทุกคนรู้นะครับว่าผมได้ออนคิมิวะจากแผ่นซีดีนะครับก็ต้องแน่นอนนะครับตามมาด้วยชุดไทยนะครับคุณแม่ออนน่ารักมากโอ้น่ารั
รักมากเลยเนี่ยผมไป BNK Cafe มานะครับแล้วก็ไปลุ้นที่รองแก้วเวอร์ชัน4นะครับซื้อ1แก้วนะครับก็ได้จูเน่มานะครับผมเปิดปุ๊บคือแบบเพื่อนมองเลยแล้วมีพี่คนหนึ่งนะครับผมเปิดมาปุ๊บสิ่งแรกที่เขาพูดกับผมเท่าไหร่นะครับผมพูดเลยครับว่าขอเก็บนะครับสำหรับจูเน่น่ารักนะครับนี่ที่ผมฝากเพื่อนซื้อนะครับจากคอนปูเป้นะครับนี่ผ้าพันคอนะครับนี่ผมก็ฝากเพื่อนซื้อเช่นกันนะครับนิตยสารนะครับน่ารักมากเลยครับมีทุกคนเลยนะครับคือตรงนี้มันจะเปิดได้มันจะเปิดแบบบานได้เนี่ยเปิดบานได้นะครับน้องก่อนแป๊บนี่น้องก่อนน่ารักนะครับนี่น้องก่อนนี่น่ารักนะครับต่อไปก็แผ่นรองแก้วเหมือนเดิมนะครับแต่ว่าที่ผมบอกผมซื้อแค่1แก้วนะครับผมก็ กลัวเกลือนะครับก็เลยไปหาในมาร์เก็ตนะครับก็คือแผ่นรองแก้วฟอนต์นะครับนี่น่ารักมากดูสิน่ารักอ่ะเดี๋ยวปิดตาข้างนี้น่ารักอ่ะผมภาคภูมิใจมากกว่าจะเจอ ผมเดินวนแบบปวดขาจะขาดนะครับก็คือเข็มกลัดน้องฟอนนะครับเข็มกลัดดีบิวนะครับพูดเลยกว่าจะเจอเหนื่อยมากนะครับก็ดีใจนะครับที่ได้มาครอบครองนะครับน้องฟอนอย่างสุดท้ายนะครับก็เหมือนที่ทุกคนรู้นะครับว่าผมฟาร์มสวนพริกอยู่นะครับนี่นะฟอน6ใบถ้ารวมกับของเก่าที่ผมมีอีก4ใบนะครับก็ตอนนี้10ใบนะครับก็ผมขอหยุดไว้ตรงนี้นะครับเป็นการฟาร์มที่สนุกมากเลยนะครับแต่ว่าขอหยุดอยู่ตรงนี้ดีกว่านะครับเดี๋ยวมันจะเลยไปมากกว่านี้นะครับขอเท่านี้ละครับสำหรับการฟาร์มเซตนี้แหละเข้าโหมดน้องก่อนกันครับก็สำหรับน้องก่อนนะครับก็ต้องนี่เลยนะครับชุดลูกเสือนะครับคอมมานะครับน่ารักมากดูสิดูรอยยิ้มน้องก่อนสิครับน่ารักมากเลยนะครับ BNK48 Mobile Pop เป็นรูปน้องก่อนใส่ชุดเทเตอร์นะครับนี่ชุดแคมปัสแล้วก็แน่นอนนะครับว่าเมื่อกี้ผมได้แผ่นรองแก้วจูเน่ถูกปะครับแล้วก็ผมไปลั่นแผ่นรองแก้วฟอนต์มาก็ต้องแน่นอนนะครับว่าต้องลั่นของน้องก่อนนี่น่ารักมากก็ต่อไปนะครับก็ของที่ได้มาจากเรียนน้องก่อนนะครับก็นี่นะครับมี3ภาพนะครับสวยมากเลยนี่อันนี้สวยเนาะก็ขอบคุณมากๆเลยนะครับสำหรับภาพน่ารักของน้องก่อนนะครับก่อนที่จบคลิปนะครับก็อยากจะบอกน้องก่อนว่ารักนะครับนี่ทำหัวใจใส่ให้นะครับแล้วก็ขอบคุณทุกคนเลยนะครับที่มาทักผมในวันนี้นะครับก็ทางลูกเพจที่ผมได้เจอนะครับก็ขอบคุณมากเลยนะครับที่เข้ามาทักนะครับแล้วก็เพื่อนๆบ้านหวีนะครับก็ขอบคุณเช่นกันนะครับก็ไว้เจอกันคราวหน้านะครับก็ทั้งหมดมีเท่านี้นะครับสำหรับงานจับมือคิมิวะเมโลดี้นะครับที่จัดขึ้นที่ไบเทคบางนานะครับหอ98กับ99ในวันนี้นะครับยังไงก็อย่าลืมกด subscribe กดติดตามและแฟนเพจผมด้วยนะครับผมไว้เจอกันนะครับงานจับมือนู่นเลยนะครับมกราเลยนะครับสำหรับงานจับมือคิมิวะเมโลดี้นะครับพอทั้งหมดมี6วันนะครับก็มีเดือนนี้นะครับแล้วก็มกราแล้วก็กุมภานะครับก็ที่ผมบอกนะครับก็เดี๋ยวไปจับน้องฟอนกับน้องก่อนนะครับเพราะว่าตอนนี้ผมเหลืออยู่2ใบก็ไว้เจอกันนะครับโอเคสวัสดีครับขอบคุณทุกคนมากเลยนะครับสำหรับวันนี้ขอบคุณครับ